น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาเธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหาอย่าเล่นกับหัวใจก็ตกหลุมรักแล้วไงเกือบจะพลาดไปขออยู่ไหมน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลยเธอมาทำให้ฉันมันต้องยอมให้เธอและที่เธอต้องรับไปก็คือใจฉันไงคิดจะน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม